ตอนนี้ก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้วครับแล้วนี่คือสภาพหลังจบศึกที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์กันมาครับเป็นตอนที่เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟกลับเข้าเมืองกันแค่อยากจะบอกว่าถ้าเรานับเฉพาะตัวสวนสนุกแล้วที่นี่ก็น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วจะบอกว่าระยะทางจากสถานีรถไฟกว่าจะเดินไปถึงหน้าสวนสนุกนั้นมันไกลมากๆครับใครจะมานี่ย้ำเลยนะครับว่าต้องเผื่อเวลาเดินอย่างน้อย 15-20 นาทีครับกว่าจะมาถึงข้างหน้าสวนสนุกฉะนั้นก็เตรียมขามาให้พร้อมนะครับโอ้ยถึงแล้วเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ไม่ได้ผ่านสงครามมากว่าจะถึงจุดนี้ได้ขาลากไม่ได้นานนะแต่ไกลครับเหนื่อยขาลากเลยครับอย่างแรกก็ต้องบอกจะซื้อหมวกเลยเหรอไม่ไปซูโทเปียแล้วหรอและแล้วเราก็มาถึงโซนที่ทุกคนรอคอยนะครับนี่คือซูโทเปียโซนใหม่ล่าสุดที่มีแค่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ที่เดียวในโลกแล้วเขาจำลองเมืองในแอนิเมชันออกมาได้สมจริงมากๆเลยครับดูดีเทลพวกนี้สิครับมีทั้งช่องทางเดินสำหรับหนูตัวจิ๋วไปจนถึงตึกไซยักษ์สำหรับพี่ยีราฟแม้แต่ไฟจราจรหรือมานั่งเขายังทำออกมาเป็นหลายขนาดเลยได้ฟีลเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในหนังการ์ตูนจริงๆเลยครับเรื่องอะไรอ่ะอ๋อพิมพ์เรีย非常骄傲。不过这一切还好吗？เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเล่นเครื่องเล่นตัวท็อปอย่างซูโทเปียฮอตเปอร์สูตกันนะครับความพิเศษของที่นี่คือเขาใช้ระบบรถรางแบบไม่มีรางครับเราจะได้สวมบทบาทเป็นตำรวจหน้าใหม่ร่วมมือกับจูดี้และนิกออกไล่ล่าคนร้ายไปทั่วเมืองครับภารกิจจะตื่นเต้นแค่ไหนเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันครับ今晚的动物城全程封唱派对。ชีฟโลโก้大电礼放在墙下面，全体坐稳后。等我们信号，行动！他们在里面。好了。สนุกมาก我可以继续用这辆车，每个乐园都有无限多的分类呢。这只。我把新来的，把尾巴跳上天。พักความตื่นเต้นมาเติมความละมุนกันบ้างครับตอนนี้เราอยู่กันที่ The Many Adventures of Winnie the Pooh ความสนุกของที่นี่คือเราจะได้นั่งในโถน้ำผึ้งนะครับแล้วออกเดินทางในโลกแห่งความฝันของมีพูครับที่ชอบมากคือจังหวะที่ผ่านฉากพายุฝนหรือตอนที่เจ้าทิกเกอร์กระโดดรถโถน้ำผึ้งของเราจะเด้งดึงๆไปตามจังหวะด้วยมันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในนิทานจริงๆเป็นเครื่องเล่นที่ดูได้เพลินดีเทลน่ารักตลอดทางเลยครับแล้วจบแล้วจ้าพักกินข้าวเที่ยงแล้วจ้ะของโต้เป็นสปาเกตตี้แต่สปาเป็นเนื้อว้าวเนื้อนิ่มมากเนื้อนิ่มมากอร่อยไหมแล้วเรารู้ว่าเส้นอันนี้มันคือเส้นแบบเหมือนแฮมเลยนั่นไข่อะไรอ่ะไข่เฉ
ๆแต่ข้างในเหมือนมี ปลา ป่ะใช่ซอสอยู่นี่ปลาไก่ปลา เส้นเป็นไงครับเส้น นิ่มแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้คลุกกับซอสก็อาจจะเหนียวแบบหนึบเรากำลังจะเดินไปเล่น Pirates of the Caribbean นะ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ Harry Potter ที่ Universal มันจะเป็นเหมือนให้นั่งแล้วก็ไปเรื่อยๆ มันก็จะฉายเป็นหนังอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันก็จะมีโยก มีอะไรแบบนี้ด้วย บอกก่อนว่าใครที่เคยเล่นที่ประเทศอื่นมาลืมภาพจำเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ทั้งจอ iMac ยักษ์และหุ่นที่ขยับได้เนียนจนแยกไม่ออกเตรียมตัวลงเรือไปตามหาขุมทรัพย์กับกัปตันแจ็คสเปโร่กันครับ ไปแล้วตื่นเต้นมากน่าจะผ่าน 对，我一直在说我们。 ใช่ 你们去告诉这个 Spider。แล้วหลังจากไปลุยกับโจรสลัดมาแล้วเรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปบินดูโลกกันบ้างครับที่ Soaring Over the Horizon เย่โย่ดีฮอฟังไม่รู้เรื่อง 叫我雷鸟婆婆就好了。 เดี๋ยวเจ้าหัวจะหักมีสาภาคไทยนะ 现在 โอ้โอ้บินโอ้มีลมด้วยเนี่ยโอ้มีลมด้วยโอ้เปียกไหมโอ้เฮ้ยมีกลิ่นหญ้าด้วยโอ้ยฝุ่นเข้าตาโอ้ยฝุ่นเข้าตามีกลิ่นทะเลด้วยหอมมากสดชื่น นี่มีป๊อปคอร์นชิคเกเดลด้วยชิคเกเดลมาต่อกันที่บัสไลท์เยดูครับทุกคนขึ้นว่ารอคิวแค่ 5 นาทีพูดง่ายๆก็คือไม่มีคิวนั่นแหละเดินตัวปลิวเข้าไปเล่นได้เลย โดยเราต้องสวมบทเป็น Space Ranger ช่วยบัสกู้โลกจากจักรพรรดิเซิร์กและด้วยความที่ไม่มีคิวรอบเดียวก็ไม่เคยพอครับ จัดไปเน้นๆ3 รอบจ้า Attention Space Rangers, your space cruisers have been temporarily halted. ส่วนใหญ่เขาก็ยิงอันเล็กจะได้คะแนนเยอะ เปลี่ยนโหมดมาเติมความสดใสกันที่โซน Toy Story Land ครับ พอเดินเข้ามาในนี้ปุ๊บความรู้สึกเหมือนเราถูกย่อส่วนจนตัวเล็กเท่าของเล่นเลย เพราะทุกอย่างรอบตัวมันดูยักษ์ไปหมด และเป้าหมายของเด็กๆในรอบนี้ก็คือเจ้าหมาสปริงสุดกวนตัวนี้เลยครับ Slinky Dog Spin เราได้ขึ้นสติงกี้ด็อกแล้วต่อแถวมาครึ่งชั่วโมงเลย พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างจ๊ะ น่ากลัวขั้นสุด Amazing จิงกระเบล มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาของ Mickey Storybook Express ขบวนพาเหรดสุดอลังการของเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพาเหรดกันดีกว่าครับ 我是巴斯光年，
จากดูพาเหรดจบเป้าหมายเดียวของเราตอนนี้ก็คือพุ่งตัวกลับมาที่โซนซูโทเปียอีกรอบครับเพราะเมื่อเช้ามันสนุกจนฉุดไม่อยู่จริงๆรอบเดียวไม่เคยพอสำหรับซูโทเปียเมืองนี้ครับขอบอกว่าเล่นรอบ2ก็ยังว้าวเหมือนเดิมจังหวะรถดิฟหนีการไล่ล่านี่คือที่สุด把你他妈搞砸了，你们俩要负责。是罗夏，并且这么干好。别有什么压力。我对第一次行动充满期待。你才知道。你们抢！闪电神力，10万马力。闪电，给我抓他！别把尾巴翘上先。เรากำลังรอเข้าไปดูปีเตอร์แพนกันอยู่ เครื่องเล่นนี้ถูกอัปเกรดให้ล้ำมากขึ้นครับเพราะความพิเศษคือเรือของเราจะลอยอยู่บนฟ้าจริงๆเราจะบินข้ามห้องนอนของพวกเด็กๆไปสู่ลอนดอนยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงไฟและมุ่งหน้าสู่เกาะเนเวอร์แลนด์กิมมิคที่ชอบที่สุดก็คือพวกเอฟเฟกต์ดวงดาวและแสงสีที่ดูเหมือนฝันมากเป็นการปิดท้ายวันที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในโลกของเทพนิยายจริงๆครับเขาไว้ขายเจ้าหญิงแล้วโต้เราเป็นนางร้ายไม่ต้องใช้มงกุฎหรอกโต้มองค้อนเลยว่าฉันเป็นนางร้ายหรอหลังจากเล่นเครื่องเล่นมาทั้งวันตอนนี้เรามาอยู่ที่แลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดครับนั่นก็คือ Enchanted Storybook Castle ปราสาทดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและความพิเศษของที่นี่คือเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเจ้าหญิงคนใดคนหนึ่งแต่เป็นปราสาทที่รวมเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนไว้ด้วยกันครับมาดูบรรยากาศตอนนี้สิครับพอฟ้าเริ่มมืดโซน Tomorrowland ก็กลายเป็นคนละโลกเลยแสงไฟที่นี่สวยสะกดตามากโดยเฉพาะเครื่องเล่นทรอนที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังโลกอนาคตเลยครับแม้ป้ายจะบอกว่ารอคิวแค่20 นาทีเองแต่เด็กๆก็ยังทำใจกันไม่ได้นะครับสุดท้ายเราก็เลยตกลงกันว่ารอบนี้เราขอเก็บภาพความสวยงามกันก่อนดีกว่าครับเซฟใจเด็กๆไว้รอดูโชว์พลุส่งท้ายคืนนี้กันดีกว่าถึงจะไม่ได้เล่นแต่แค่ได้มาเดินดูไฟในโซนนี้ยามค่ำคืนก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะครับและแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับเพื่อรอดูโชว์ส่งท้ายคืนนี้ชื่อว่า Illuminate a Nighttime Celebration ครับป้ายเลยอะเป็น20 นาทีที่คุ้มค่ากับการรอคอยมากครับโชว์นี้เป็นเหมือนการเติมพลังใจให้พวกเราหลังจากเหนื่อยมาทั้งวันเป็นการส่งท้ายความประทับใจในเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ห้ามพลาดโชว์นี้เด็ดขาดนะครับเพราะมันจะกลายเป็นความทรงจำที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับเพิ่งออกตอนเย็นๆนะ5 โมงเย็นเมื่อวานเราก็สนุกสุดเวียงเราอยู่กันที่ดิสนีย์กันจนพาร์คปิดครับดูพูจดก็ปิดเลยแต่เราก็ถ่ายรูปเล่นกันนิดหน่อยกว่าจะออกมาก็4 ทุ่มวันนี้วันสุดท้ายเราก็เลยตื่นสายๆกันสบายๆวันนี้ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวหาข้าวกินก่อนกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเช็คเอาท์กันที่พักที่จองมาก็เช็คเอาท์ได้บ่าย 2ครับเราเช็คเอาท์บ่าย 2แล้วก็ไปสนามบินกันเลยดูซิที่นี่มีร้านอะไรบ้างชั้น 6มั้งเนี่ยชั้น 6เต็มเลยกินกบไหมทุกคนเป็นขาอยู่เลยเจอคาเฟ่หมาครับมีลาฟ้าด้วยดูน่าง่วงมากเลยสุดท้ายคิดว่าเราน่าจะมาจบที่อาหารอิตาลีมาแล้วเมนูแรกออเดิร์ฟสลัดผลไม้โตเจ้าเก่าสปาเกตตี้ปลาเจ้าเก่าก็เหมือนเดิมสเต็กเนื้อ
มาเป็นแบบเนื้อลูกเต๋าเมื่อกี้กินข้าวเนาะร้านอิตาเลียนราคาแบบงงมากกินกัน4 คน142 หยวน142 หยวนสเต็กเนื้อ2 จานสลัดผักด้วย แล้วก็สปาเกตตี้จานละ9 หยวนอ่ะจาน40-50 บาทคือแบบบ้านเรายังไม่ได้เลยอะเซอร์ไพรส์มากกับราคาแล้วอยู่ในห้างเลยนะว้าวมาลองก็ได้นะแนะนำเลยอร่อยด้วยหลังจากเติมพลังด้วยมื้อเที่ยงกันจนอิ่มแล้วเรายังพอมีเวลาเหลือก่อนไปสนามบินครับเลยขอไปเดินช้อปปิ้งกันสบายๆที่ H&M สาขานี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับเพราะมีทั้ง4 ชั้นเนี่ยเดินกันเพลินเลยครับเราใช้เวลาที่นี่ไปเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่าของเยอะจริงๆใครที่เป็นสายช็อปเสื้อผ้ามาเจอสาขานี้เข้าไปรับรองว่ามีเดินขาลากต่อจากเมื่อวานแน่นอนครับบูอี้ไทยมีบูอี้150และแล้วก็ได้เวลาโบกมืออำลาเซี่ยงไฮ้ในทริปนี้กันจริงๆแล้วครับก็ได้เวลาไปเช็คเอาท์ที่โรงแรมแล้วก็หอบกระเป๋าไปสนามบินกันครับกลับแล้วเจ้าตอนนี้อยู่สนามบินปูดงเซี่ยงไฮ้ไฟ5 โมงเย็นเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนก็ขอขอบคุณเซี่ยงไฮ้ที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมพวกเรามาจนถึงตอนจบนี้นะครับ จะกลับบ้านแล้ว